สวัสดีครับกลับมาพบกับอังเคิลแก๊กลุงกักเล่นเกมวันนี้ลุงไม่ได้มีคลิปสอนหรืออะไรมาสอนเรานะวันนี้เป็นเรื่องของการที่ลุงมาพูดถึงแล้วก็เล่าให้ฟังหลังจากที่เล่นวูชังจบไปแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเกมนี้ลุงรู้สึกกับมันยังไงบ้างข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงนะครับคำถามที่พบบ่อยในไลฟ์เป็นยังไงบ้างแล้วก็โดยสรุปในมุมมองของลุงต้องลุงออกตัวก่อนนะในมุมมองส่วนตัวของลุงนะครับ วัตถุประสงค์ของคลิปนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของการที่มีหลายคนอยากจะลองเล่นวูชังจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่จะด้วยเหตุผลที่ว่าเฮ้ยมันเป็นโซลไลท์ช่วงนี้มันไฮป์มันเป็นเกมวิทยายุทธเราชอบดูหนังกำลังภายในภาพงานมันก็สวยดีนะงานภาพไม่ภาพงานภาพมันก็สวยดีน่าสนใจน่านำมาเล่นแต่ก็ยังไม่กล้าเล่นสำหรับคนที่เป็นพวกเดนตายเล่นโซลไลท์เป็นขาประจำเหมือนลุงก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาในการที่จะหยิบจับมันมาลองเล่นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าคนที่ชอบเล่นโซลไลท์เนี่ยเขาจะมีความเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งเขาจะมีความเป็นโรคจิตอ่อนๆคือชอบความทรมานชอบความเจ็บปวดชอบความรู้สึกหัวร้อนบางคนก็เคยคว้างจอยมาก่อนบางคนก็ไม่ได้คว้างจอยบางคนคว้างทีวีเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยลุงก็เลยมีความรู้สึกว่าสำหรับคนที่เคยเล่นโซลอยู่แล้วหรือคุ้นชินพวกนี้ไม่มีปัญหาพวกนี้เขาเดินตายแต่สำหรับคนที่ยังลังเลแล้วรู้สึกว่าควรจะเล่นมันดีไหมลุงไม่ได้มาเพื่อชี้แนะแต่ลุงมาเพื่อจะบอกว่ามันมีอะไรที่ต้องสังเกตบ้างแล้วค่อยไปตัดสินใจเล่นโอเคไหมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันตรงที่ลุงเนี่ยทำคลิปนี้นะครับณตอนที่แพทช์มันเป็นแพทช์ที่ 1.4 ซึ่งทาง Developer เองเนี่ยก็ได้รับข้อมูลนะครับจากทางผู้เล่นทั่วโลกว่าเกมมันมีความยากที่ไม่ยุติธรรมในหลายๆมุมยกตัวอย่างเช่นบอสบางตัวง่ายก็ง่ายบางตัวยากนี่ก็โอ้โหเอาเป็นเอาตายนะครับโดยเฉพาะไอ้ที่ยากกับบอสคือกีกี้เนี่ยแหละกับฉากนะครับแล้วก็เรื่องของศาลเจ้าศาลเจ้ายังเป็นประเด็นเลยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ลุงจะมาบอกว่าลองพิจารณาตรงนี้ดูนะครับแล้วตัดสินใจกันเอาเองเริ่มด้วยข้อดีก่อนข้อดีเนี่ยที่ลุงมองเห็นส่วนตัวกราฟิกและรายละเอียดงานศิลป์ถือว่าสวยงามนะสำหรับในเกมโซลไลท์ต้องบอกก่อนว่าวูชังเนี่ยเป็นเกมของบริษัทที่ชื่อว่าหลินซี่นะครับซึ่งเป็นโซลไลท์เพียวๆจากจีนเรียกว่าในเกมยุคใหม่ที่จีนเข้ามาครองตลาดเนี่ยลุงถือว่าเป็นโซลไลท์เพียวโซลไลท์จริงๆเกมแรกของฝั่งจีนเลยแล้วกันที่มองเห็นนะครับยังไม่นับรวมกับวูคองนะครับเดี๋ยววูคองไปพูดกันทีหลังเอาวูชังก่อนโอเคอันนี้ก็คือเกมโซลไลท์จริงๆจากจีนเกมแรกเป็นแนววิทยายุทธ์นี่แหละนะเป็นธีมวิทยายุทธ์อย่างนี้เลยนะครับมีเรื่องของตำนานไม่ใช่ตำนานไปผูกกับราชวงศ์หมิงเกิดขึ้นในยุคราชวงศ์หมิงแล้วก็มีโรคระบาดที่เป็นโรคขนนกขึ้นมาอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นผูกกับเนื้อเรื่องนี่แหละนะครับแล้วก็เกมมีหลายฉากจบด้วยนะครับเอาข้อดีเมื่อกี้ที่ลุงพูดถึงไปแล้วก่อนข้อดีเมื่อกี้ลุงพูดถึงเรื่องของกราฟิกแล้วรายละเอียดงานศิลป์ที่ถือว่าสวยงามอันนี้ลุงยอมรับนะเขาทำภาพมาสวยจริงนะครับภาพรายละเอียดของตัวฉากนะครับตัววัดตัวภาพวาดฝาผนังไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือมันให้ความรู้สึกเหมือนเราดูหนังจอมยุทธจริงๆอันนี้ในคนที่ชอบดูหนังจอมยุทธช่วงปียุค80 90ที่หนังกำลังภายในจากฮ่องกงดังๆหรือหนังจากจีนดังๆเนี่ยเขาเก็บงานรายละเอียดดีนะอันนี้ลุงยอมรับเลยว่าสวยนะครับอาจจะไม่ถึงกับโอ้โหอลังการเหมือนวูคองขนาดนั้นแต่ก็ไม่แพ้กันก็ถือว่าสวยงามในมุมของเขาอันนี้คือข้อดีข้อแรกส่วนข้อหนึ่งครับเป็นเกมโซลไลท์จริงจังเลยเกมแรกจากฝั่งจีนอันนี้ที่ลุงบอกไปแล้วอันนี้ก็คือข้อดีคือได้เล่นโซลไลท์ของจีนลองเสพงานโซลไลท์ฝั่งนู้นดูบ้างเป็นไงอย่างเงี้ยนะครับก็ถือเป็นข้อดีได้ลิ้มรสอะไรใหม่ๆจากฝั่งจีนส่วนที่เป็นข้อดีข้อที่3นะลุงคือมันมีเรื่องของการเพิ่มคอมแบทใหม่ๆเพิ่มเติมให้กับโซลไลท์มันทำให้การโจมตีรวดเร็วว่องไวมันมีท่าพิเศษของดาบมีอาวุธให้เลือกหลายชนิดมีวรยุทธ์ของแต่ละอาวุธถามว่ามันฟันเร็วมันรวดเร็วว่องไวแล้วมันใหม่ยังไงมันไม่เหมือนวูคองหรอต้องบอกว่าความลื่นไหลในเกมเนี้ยถ้าคนเล่นลองสัมผัสจริงๆมันไม่เหมือนวูคองนะครับความลื่นไหลมันไม่ได้แบบสามารถที่จะแคนเซิลแอนิเมชันได้ทันทีการบังคับเนี่ยถ้าให้พูดอย่างเงี้ยอาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าลองจับแล้วสังเกตดูเองสำหรับคนที่เคยเล่นเกมตระกูลโซลไลท์ทั้งหลายมาเนี่ยนะครับจะเข้าใจว่า
ลักษณะจังหวะต้องเรียกว่าจังหวะของเกมมันเหมือนกับพวก Elden Ring เหมือน Dark Souls เหมือนบัดบอลอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แบบไหลลื่นแบบพืดพัดได้ระดับแบบวูคองหรือเซคิโร่ขนาดนั้นแล้วกันมันจะออกไปทางเหมือน Elden Ring บางอย่างเงี้ยมากกว่าซึ่งแต่ว่าคอมแบทมันลื่นไหลกว่าเพราะว่ามันมีวรยุทธ์ใช่ไหมอาวุธก็แตกต่างกันนะครับอาวุธก็เยอะด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นส่วนข้อต่อไปที่ลุงมองเป็นข้อดีคือระบบการตีอาวุธของเกมอื่นๆเนี่ยเราต้องไปตีบวกที่ร้านตีดาบซะส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมีเซคิโร่นี่แหละที่ไม่จำเป็นต้องไปตีบวกอะไรเยอะแยะนะครับก็ดาบเดียวก็ลุยได้นะแล้วก็ได้ดาบที่มันเอาไว้ฆ่าสูรอีกอันนึงก็จบแล้วนะครับส่วนเกมอื่นเนี่ยโซลไลท์ไม่ว่าจะเป็นไลท์ซอฟพีหรือว่าจะเป็นในตระกูลเอลเดนริงนะครับพวกนี้ต่างๆนานาก็ต้องมีการตีบวกทั้งนั้นเลยเพราะนั้นเกมเนี้ยระบบการตีบวกวุธไม่ต้องเข้าร้านตีดาบแต่ว่ามันไปอยู่ที่ผังสกิลมันก็ถือเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเพราะว่าการเข้าไปอัพที่ผังสกิลเนี่ยมันกลายเป็นว่าพอเราอัพสกิลให้มันเป็นมีความเป็นมาสเตอรี่อ่ะจนได้ตามครบตามที่เราต้องการคือบวก10บวกอะไรเงี้ยก็เท่ากับว่าเราตีดาบบวก10ข้อดีของมันคือเราไม่ต้องเอาทีละดาบไปตีที่ร้านหาแมททีเรียลมาตีทีละอันให้มันบวก10สมมุติเรามีดาบอยู่5อันเราต้องไปตีหาของมาสมมุติว่าตีบวกอย่างละ10ชิ้น50อันอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ต้องคือเราอัพสกิลได้ปุ๊บเนี่ยทุกดาบที่มันอยู่ในรายการประเภทเดียวกันอย่างเช่นกระบี่อย่างเงี้ยแล้วอัพมัตเตอรี่กระบี่ครบเต็มเลเวล10เท่ากับว่ากระบี่ทุกอันที่อยู่ในมือเราอ่ะมันจะบวก10หมดเลยทันทีอันนี้ก็คือเป็นระบบที่แปลกไม่เคยเจอซึ่งถามว่าดีไหมก็ดีมันไม่ต้องไปนั่งหาแมททีเรียลมานั่งตีนะครับมันก็ไปเน้นแมททีเรียลในเรื่องของการอัพสกิลไปเลยอย่างเดียวไม่จำเป็นต้องไปหาของมาตีดาบให้ปวดหัวอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แปลกใหม่นะครับลุงถือเป็นข้อดีนะเพราะมันมีอะไรแปลกๆใหม่ๆแบบนี้ถือว่าเป็นข้อดีส่วนข้อต่อไปครับน่าจะมันข้อที่5แล้วมั้งความหลากหลายในการเลือกและสลับอาวุธเล่นอันเนี้ยก็เพิ่มขึ้นมาการสลับอาวุธเนี่ยหลายๆเกมมันสามารถสลับอาวุธได้นะครับอย่างเช่นไลท์ซอฟพีก็ดีเซคิโร่ก็ดีมันเคยมีมาแล้วนะครับแต่ว่าในความหมายของลุงคือมันสลับอาวุธขนาดตีเขาเรียกว่าสวิปดอลมันสามารถสลับอาวุธขนาดตีได้อันเนี้ยมันก็เป็นอีกแมคานิกหนึ่งแล้วกันที่ใส่เพิ่มเข้ามาให้มันดูแตกต่างไปจากเดิมซึ่งบางคนอาจจะใช้หรือหลายๆคนอาจจะไม่ใช้ลุงเนี่ยไม่ค่อยใช้น้อยมากนะครับแต่บางคนที่เล่นเทพๆอย่างเงี้ยเขาจะใช้นะครับตีสลับอาวุธไปได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความหลากหลายแล้วเราก็สามารถที่จะจับคู่อาวุธตามผังสกิลดูแล้วว่าสเตตมันเพิ่มงี้เอามาใช้ร่วมกันคู่นี้น่าจะดีอย่างบางคนชอบเล่นดาบยาวไปบวกกับหอกเพราะว่าเวลามันอัพเรื่องของขาหรือว่าอัพเรื่องไอ้ลูกเบ่งกล้ามก็คือมันได้ดาเมจการโจมตีทั้งคู่ทั้ง2อาวุธเนี่ยมันก็ทำให้การอัพมันไม่ยากมากเวลาเลือกเล่นอาวุธแล้วแต่ถนัดอย่างเงี้ยมันก็เพิ่มความหลากหลายในการเลือกสลับอาวุธเล่นได้ง่ายนะครับส่วนข้อดีสำหรับมือใหม่และมือเก่าอีกเรื่องหนึ่งที่ลุงต้องบอกคือหน้าต่างการหลบและการแพรี่เกมเนี่ยกว้างมันทำให้ตอนคอมแบทอ่ะมันไม่ยากเกินไปหมายถึงว่าเวลาเราหลบบอสเนี่ยโอ้โหแพรี่จังหวะดอทนะเพอร์เฟกต์ดอทอ่ะเยอะมากจังหวะกว้างมากครับหลบสบายมากหลบรัวๆยังได้เลยบางทีมันก็ทำแล้วมันควรต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าการหลบในเกมนี้คือการที่เราจะได้ขนนกมาแล้วขนนกเนี่ยมันใช้ในการโจมตีใช้ในการใช้เวทมันคือมานาเพราะนั้นการหลบปุ๊บเราได้มานาหลบปุ๊บได้มานามันคือข้อดีนะครับมันก็ควรต้องทำให้หลบง่ายถ้ามันไม่ทำให้หลบง่ายเป็นลุงก็เลิกลบเกมทิ้งเหมือนกันเพราะว่าบอสมันตีไม่หายใจเลยนะเกมนี้ข้อเสียคือบอสมันตีไม่หายใจเลยเดี๋ยวไปพูดถึงข้อเสียทีหลังแล้วกันเอาข้อดีก่อนคือหน้าต่างการหลบหรือช่วงการหลบแล้วก็การแพรี่ค่อนข้างกว้างแพรี่ไม่ได้ทุกอาวุธนะบางอาวุธนะครับค่อนข้างกว้างทำให้ตอนเวลาจะแพรี่หรือหลบมันไม่ได้ยากจนเกินไปอันนี้ข้อดีที่ลุงเจอนะครับใครมีอะไรเพิ่มเติมก็มาเสริมในเมนแล้วกันนะครับส่วนข้อสังเกตแล้วกันลุงไม่เรียกข้อด้อยลุงเรียกข้อสังเกตของเกมเนี้ยเรื่องของการออ t ติไมซ์ประสิทธิภาพเกมสำหรับผู้เล่น PC ที่มันยังไม่นิ่งผู้เล่นเครื่อง PlayStation หรือ Xbox เนี่ยลุงว่าน่าจะค่อนข้างเสถียรอยู่ละมันจะมี PC นี่แหละที่ปรับไปปรับมามันก็ยังไม่ลงตัวสักทีนะครับบางทีเปิดเฟรมเจนภาพก็เละทั้งที่มันได้เฟรมภาพก็เละบางทีไม่เปิดเฟรมเจนมันก็ภาพไม่เละเท่าไหร่แต่กระตุกอะไรเงี้ยแล้วจริงๆขนาดเครื่องลุงเนี่ยเล่นวูคองได้ไหลลื่นพอมาเล่นเกมเนี้ยลุงปรับต่ำกว่าวูคองอีกนะ
สเปคภาพปัดต่ำกว่าวูคองมีกระตุกด้วยเพราะนั้นเนี่ยการออ t ติไมซ์อาจจะต้องใช้เวลาต้องไปดูในแพทต่อๆไปที่เขาจะอัพขึ้นมากันแล้วกันส่วนข้อเสียเรื่องที่2เป็นเรื่องของที่ทุกคนรู้สึกว่าโอ้โหเจ็บปวดกับชีวิตมากมันคือเลเยอร์แมปเนี่ยแหละคือแมปมันจะมีเลเยอร์เขาพยายามทำให้เหมือนดาร์กโซทำให้เหมือนเกม Elden Ring เกมในตระกูลที่เป็นของโซทั้งหลายที่มันมีเลเยอร์หลายๆชั้นวิ่งไปวิ่งมาออกซ้ายย้ายขวาลงล่างขึ้นบนลงลิฟต์มีกลางลิฟต์อีกอันนึงวิ่งวนกลับมาเปิดอันล็อกช็อตคัทกลับมาอย่างเงี้ยคือเกมสไตล์โซมันเป็นแบบนี้มันต้องออกแบบเลเยอร์แบบนี้แล้วพื้นที่มันก็กว้างแล้วเลเยอร์แมปก็เยอะพอเลเยอร์แมปมันใส่มาเยอะเกินมันวิ่งแล้วมันงงมันสับสนวุ่นวายมันวิ่งแล้วรู้สึกวนเวียนหลายชั้นแล้วพอทางแยกมันเยอะมันก็จำไม่ได้บางฉากนี่ยิ่งลงไปในถ้ำนี่หนักเลยมองไปเหมือนกันหมดเลยมีแต่หินถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นบ้านเป็นอะไรยังพอได้นะไอ้ข้างล่างนี่หินอย่างเงี้ยเป็นถ้ำอย่างเงี้ยมืดก็มืดมองก็ไม่ออกนะครับถ้าเล่นรอบแรกเนี่ยลุงบอกเลยมีวิ่งหลุดมีหลุดหาเก็บของได้ไม่ครบมีหลุดแน่นอนนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยมันก็จะมีแมปเข้าไปซ่อนอยู่ในแมปเข้าไปอีกก็วนกันเข้าไปทางแยกเขาทำทางแยกให้ลุงรู้สึกเหมือนดาร์กโซน1คือมันสามารถวิ่งไปไหนก่อนก็ได้ไปจุดที่มันยากกว่าทั้งที่ยังไม่ควรไปตอนนี้มันก็ไปได้เลยแต่มันไม่ใช่ Open World นะฮะแต่มันเป็นลักษณะคือเลเยอร์แมปเยอะแล้วว่าการเชื่อมต่อของแมปช่วยให้วนหากันเนี้ยมันค่อนข้างอิสระมากกว่าโซปกติแต่มันจะคล้ายๆดาร์กโซน1ที่มันวิ่งแบบไปแมปโหดๆก่อนได้เลยอย่างเงี้ยมีนะครับแต่ข้อเสียที่ลุงบอกคือเขาด้อยเลยกันมันเป็นเลเยอร์แมปมันเยอะเกินนะครับใส่มาเยอะไปหลายชั้นเกินแล้วก็บ้านทุกหลังแทบจะเข้าได้หมดซึ่งไม่รู้จะเข้าไปเพื่ออะไรให้มันงงนะฮะอย่างนี้เป็นต้นเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของช็อตคัทที่หลายๆจุดดูเหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเพราะว่าช็อตคัทบางจุดเนี่ยพอเปิดแล้วก็คนอื่นไม่รู้นะแต่ลุงบางจุดเปิดแล้วไม่ได้วิ่งกลับมาด้วยวิ่งไม่ได้วิ่งกลับมาที่เดิมนะคือวิ่งเดินหน้าต่อไปได้เลยก็เลยไม่รู้ว่าจะเปิดไว้เพื่ออะไรเหมือนกันแล้วก็เรื่องของเลข4เป็นเรื่องศาลเจ้าจุดเซฟที่มันน้อยเกินนะครับจุดที่ควรวางก็ไม่วางไอจุดที่ไม่ควรมีก็ดันมีซ้อนกันใกล้ๆกัน2อันอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เพื่ออะไรเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการบางจุดเซฟควรจะวางก่อนเจอบอสไม่ต้องวิ่งไกลไม่ต้องไกลจากบอสมากอันนี้คือเรื่องหนึ่งเรื่องที่2เนี่ยคือเรื่องของการเวลาเราสู้กับบอสแล้วเราเน่าตายอย่างน้อยถ้ามันไม่มีศาลเจ้ามันก็ควรจะมีจุดเกิดข้างหน้าห้องบอสเป็นริมมาริกาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆElden Ringอย่างนั้นก็ยังดีเพราะว่าเกมเนี้ยจุดที่เราตายกับจุดที่เราต้องไปโอ้โหมันวิ่งจากศาลเจ้าไกลมากศาลเจ้านี่วิ่งไกลมากนะครับลุงบอกให้บอสบางตัวนี่วิ่งจากศาลเจ้านี่โดนตัดเขาเรียกว่าโดนเตะตัดขากลางทางจากบุกกีเนี่ยเยอะมากลุงเชื่อว่าหลายคนโดนอันเนี้ยเป็นปัญหาโอเคล่ะมันอาจจะมีช็อตคัทที่วิ่งวนกลับมาเพื่อหาศาลเจ้าแล้วความแปลกของเกมนี้คือบางแมปหรือหลายๆแมปที่ลุงเจอเนี่ยศาลเจ้ามันมีอยู่ที่เดียวแต่ช็อตคัททุกช็อตคัทเนี่ยโอ้โหมันเขาเรียกว่าทุกเส้นทางเนี่ยเปิดช็อตคัทมาวิ่งมาเพื่อหาศาลเจ้าเดียวเนี่ยแหละพูดง่ายๆคือช็อตคัทเยอะเพื่อกลับมาศาลเจ้าที่มีอยู่อันเดียวอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับคนที่เพิ่งเคยเล่นโซคนที่เคยเล่นโซยังเครียดเลยนะฮะเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการวิ่งในฉากมันเนี่ยนอกจากเลเยอร์เยอะวิ่งสำรวจเยอะบางฉากกว้างด้วยนะบางฉากกว้างแล้วทางแยกเยอะทีเนี้ยการวิ่งในฉากถ้ามันทำให้สมดุลกับเลเยอร์แมปหรือพื้นที่แมปมันจะดีมากให้นึกง่ายๆนะใครเคยเล่น Stellar Blade หรือ Devil May Cry ให้มันมีลักษณะการวิ่งแบบสปรินต์คือพอวิ่งไปสักพักหนึ่งใช่ไหมพอเรากดวิ่งสไลด์ตัวแล้ววิ่งปุ๊บสักพักหนึ่งให้แม่งวิ่งเร็วไปเลยปุ๊บอย่างเงี้ยโอเคมันวิ่งความเร็วเดิมไม่ไหวโหบางฉากนี้กว้างนะครับแล้วต้องวิ่งไปวิ่งมาหลายรอบเพราะว่าศาลเจ้ามันอยู่ไกลไงมันควรจะมีสปรินต์สักนิดหนึ่งก็จะดีนะครับจุดต่อไปก็เป็นเรื่องของเมื่อกี้ศาลเจ้าไปแล้วช็อตคัทเลเยอร์ไปแล้วโอ้โหนี่ทีเด็ดเลยกีกี้เกมนี้โหดตีหนักดักทุกรูขี้ลุมมันไล่ตามเอาชีวิตแบบไม่ลดละคือมันไล่ตามเอาชีวิตแบบไกลมากนะมันเดินตามเรามาไกลมากเมื่อเทียบกับเกมโซเกมอื่นระยะในการเดินของมันเนี่ยไกลพอสมควรเลยนะครับ
แล้วบางทีเนี่ยมันดักมากมันดักทุกจุดดักจนกลายเป็นเรื่องน่ารำคาญบางคนรำคาญไม่ได้รำคาญบอสนะบอสสู้เนี่ยก็สู้ไปนะครับตามสไตล์เกมโซแต่มันดักมากเกินนั่นแหละอันนี้ยังไม่นับรวมอินเนอร์เดมอนนะไอตัวล่างเราที่เวลาแมนเนตเนี่ยความคลั่งเราครบ 100% มันยังโผล่ออกมาช่วยเราตีอีกมาเป็นพวกกิกกี้มาช่วยลุมตีเราแต่บางทีมันก็ตีกิกกี้ให้เราด้วยเราก็ต้องใช้งานมันให้ถูกอย่างเงี้ยพอมารวมกับจุดเซฟที่น้อยอย่างเงี้ยแล้วโดนกิกกี้ดักตีตายก่อนจะหาจุดเซฟเจอมันก็ทำให้เกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดเรื่องของการอัพเวลยากเราเก็บเวลมาแทบตายนะเก็บโซเก็บอะไรกลางทางเก็บขนนกเก็บมาละเดี๋ยวจะวิ่งไปศาลเจ้าละเดี๋ยวจะไปอัพละเรียบร้อยกิกกี้เอาไปแดกกลางทางไปเหลืออะไรล่ะครับสรุปคือถ้าเป็นคนเล่นแบบไม่ฟาร์มวิ่งลุยเนี่ยลุยแบบเป็นเส้นตรงอย่างเดียวไม่เน้นฟาร์มเลยอันเนี้ยจะเล่นยากแต่ถ้าใครปักหลักฟาร์มสักนิดหนึ่งชีวิตก็จะง่ายขึ้นฟาร์มแล้วกลับศาลเจ้าฟาร์มแล้วกลับศาลเจ้าเพราะไม่งั้นเนี่ยโอกาสได้กลับศาลเจ้าก่อนที่โซจะหายเนี่ยมีสูงมากเลยนะครับไอ้ใจพวกกิกกี้เนี่ยลุงบ่อยนะกิกกี้โหดจริงไม่เชื่อลองยิ่งด่านสุดท้ายนี่ถ้าใครไปด่านสุดท้ายแล้วตีกิกกี้ได้ทุกตัวนี่ลุงคารวะเลยสุดจริงนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะการแพรี่ที่ลุงดูว่ามันแปลกๆนิดนึงคือเกมเนี้ยการแพรี่มันจะแปลกๆตรงที่ถ้าศัตรูมีอาวุธเราแพรี่ได้แต่ถ้าศัตรูมันไม่มีอาวุธมันใช้มือใช้ตีนเนี่ยแพรี่ไม่ได้นะฮะมือเท้าเข่าศอกเนี่ยกลายเป็นว่าเวลาเราฟันไปปุ๊บมันเอามือต่อยเราเนี่ยดาบเราเนี่ยแพ้มือดาบแพ้ส้นตีนอย่างเงี้ยมันก็ดูง่อยไปมันดูตลกไปนิดนึงนะครับส่วนอีกอันนึงข้อเสียสุดท้ายเรียกว่าข้อสังเกตสุดท้ายแล้วกันตีศัตรูไม่ค่อยชะงักเวลาตีด้วยท่าหนักเงี้ยไอตีเบาๆเนี่ยคอมโบรัวๆแล้วศัตรูไม่ชะงักลุงเฉยๆยังเข้าใจได้มันเป็นปกติแต่บางทีเราใช้ท่าไม้ตายหรือว่าใช้ท่าหนักถ้าไม่หนักระดับขวานสับอะไรเงี้ยลุงไม่ค่อยเจอหรอกว่ามันจะชะงักนะครับส่วนใหญ่แล้วคือมันตีสวนแล้วด้วยอย่างสมมติใช้เวทอย่างเงี้ยลุงใช้เวทเป็นง้าวไฟอย่างเงี้ยตีโอ้โหเวทง้าวไฟมันควรจะหนักนะมันควรอย่างน้อยมันต้องมีสะอึกนิดนึงอันนี้ไม่มันฟันสวนแล้วเฉยไอตัวที่ฟันสวนไม่ใช่บอสนะกิกกี้นี่แหละก็เลยรู้สึกว่าอันนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยนะครับยังไม่รวมไปถึงเมื่อกี้ที่ลุงบอกไปตอนแรกคือไอจังหวะที่ลงไปนอนเวลาเรากิ้งเพื่อจะลุกขึ้นจริงๆมันต้องเป็นไอเฟรมนิดนึงก็ยังดีแต่นี่คือถ้ากิ้งไม่รีบกิ้งก่อนที่มันจะฟาดมายังไงมันฟาดซ้ำเราตายคาที่แน่นอนอันนี้ก็คือข้อสังเกตสำหรับเกมนี้นะครับฟังดูแล้วเหมือนข้อสังเกตมันเยอะกว่าข้อดีนะแต่จริงๆมันก็มีจุดของมันแหละนะครับที่มีความพอใจบางคนรักเกมนี้ก็มีนะบางคนชอบก็มีแต่ว่าที่มันได้รีวิวค่อนข้างต่ำเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างจำกัดวงผู้เล่นไปนิดหนึ่งอันนี้ลุงพูดผ่านเผื่อไปถึง developer แล้วกันทีนี้มาถึงคำถามที่พบบ่อยในไลฟ์ลุงเวลาลุงไลฟ์เกมเนี้ยคำถามที่ลุงพบบ่อยที่สุดลุงคัดมาข้อเดียวลุงครับเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆในแนวทางเดียวกันหรือใกล้เคียงกันอย่าง Elden Ring คาซันวูคอง Lies of P Dark Soul หรือแม้แต่ Stellar Blade เกมไหนดีกว่ากันคำถามนี้ลุงเจอบ่อยมากในไลฟ์เจอบ่อยมากเพราะว่าเขายังไม่ได้เล่นแล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาควรจะลองเล่นดีไหมเพราะเห็นดูแต่ละช่องที่เขาไปดูมารู้สึกหรือไปดูในเพจมาเนี่ยเขารู้สึกว่ามันยากเหลือเกินบางคนซื้อมาลองเล่นเนี่ยยากแล้วก็คืนตังค์ไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยทีเนี้ยต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าถ้าเทียบในแนวทางเดียวกันเนี่ยลุงให้เข้าใจอย่างนี้คือมันจะไปคล้ายกับ Elden Ring กับ Dark Soul ไปในทรงนั้นแนวทางนั้นบัตรบอล Elden Ring Dark Soul วูชังเนี่ยมันอยู่ในแก๊งเดียวกันแต่คาซันกับวูคอง Stellar Blade นี่ลุงขอยกไว้ก่อน Stellar Blade เป็นเกมที่มันจริงๆสำหรับลุงนะส่วนตัวลุง Stellar Blade ไม่ใช่โซลไลท์นะครับสำหรับลุง Stellar Blade คือ Hack and Slash ปกติที่ศัตรูบอสหรือแมคานิกการแพรี่หรืออะไรเงี้ยมันมีคล้ายๆเกมตระกูลโซแต่จริงๆมันคือ Hack and Slash เพราะ Hack and Slash หลายเกมก็มีแพรี่ถูกไหม Devil May Cry ก็มีแพรี่แต่มันคือ Royal Guard แต่ว่า Stellar Blade เนี่ยมีความเป็น Hack and Slash สูงกว่านะครับแล้วก็บอสเองก็ไม่ได้ถึงกับโซลไลท์ขนาดมันจะมีบางตัวที่ให้ความรู้สึกมันยากแต่มันไม่ได้รู้สึกแบบโซลไลท์ขนาดนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องโซหายหรืออะไรขนาดนั้นนะครับส่วนวูคองเนี่ยในมุมมองของลุงคือเป็นเกมที่เน้นตีบอสเยอะมากนะครับบอสเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตายเพราะกีกี้ตายเพราะบอสเพราะว่าบอสมันเยอะแล้ว
วูคองมันจะมีความรู้สึกการตีกับบอสเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกโซไลท์เพราะบอสเนี่ยต้องจำมูฟเซตแล้วบอสไม่ใช่ง่ายนะครับบอสไม่ใช่ง่ายแล้วต้องจำมูฟเซตแต่ว่าข้อดีของวูคองคือมันมีความลื่นไหลในการบังคับมีแอนิเมชันที่ลื่นไหลแคนเซิลได้หลายแอนิเมชันนะครับในมุมมองลุงแล้วก็เรื่องของการคอมโบนะครับเรื่องของการคอมโบเรื่องของการเคาน์เตอร์เรื่องของอะไรเงี้ยเขาทำคอมแบทได้ดีทำคอมแบทเหมือนแฮกแอนด์สแลชแต่ตีบอสให้ความรู้สึกโซไลท์นี่คือวูคองนะครับส่วนคาซันเนี่ยเป็นโซไลท์แหละเป็นโซไลท์ที่ออกแบบฉากเป็นเหมือนโซไลท์นะครับสังเกตวูคองเวลาเราตายโซไม่หายนะครับแล้วก็โอกาสหล่นเหวต่ำมากนะครับมีอยู่ไม่กี่ฉากที่หล่นได้นะครับที่เหลือไม่หล่นเลยแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างคาซันอย่างเงี้ยไลน์ซอฟพีอย่างเงี้ยนะครับอย่างคาซันเนี่ยจะเป็นโซไลท์ที่เน้นความเร็วในการตีเน้นคอมโบแคนเซิลได้แทบทุกแอนิเมชันนะครับใครต้องการความรู้สึกโซไลท์แต่ตีคอมโบแบบรัวๆเหมือนแฮกแอนด์สแลชจ๋าๆจัดๆเลยเนี่ยก็คาซันนะครับเพราะนั้นถ้าถามเทียบกับเกมอื่นๆในแนวทางใกล้เคียงกันลุงสรุปให้อย่างนี้ถ้าไม่เคยเล่นโซมาก่อนเลยนะครับแล้วอยากจะลองสำหรับลุงแล้วลุงแนะนำให้ไปเล่นElden Ringก่อนElden Ringเป็นอะไรที่ฝึกสอนให้คนเล่นเกมโซได้ดีเมื่อเทียบกับเกมอื่นนะเมื่อเทียบกับเกมอื่นลุงยังไม่แนะนำ Dark Souls ด้วยซ้ำนะครับลุงแนะนำElden Ringด้วยซ้ำมันเข้าถึงง่ายกว่านะครับสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรขี่ม้าหนีออกมาก่อนตั้งหลักฟาร์มใหม่แล้วค่อยเข้าไปลุยก็ได้หรือไปเลือกลุยตัวอื่นก่อนก็ได้อันนั้นคือElden Ringนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดในการฝึกโซลไลท์ลุงมองว่าElden Ringณตอนนี้นะณปัจจุบันนี้นะElden Ringน่าจะดีสำหรับการฝึกนะครับเพื่อให้คุ้นชินกับเกมแนวนี้ก่อนเนาะหรือถ้าชอบงานที่แบบเอาเล่นตีเอามันสนุกนะครับไม่ยากมากจนเกินไปก็จะมีวูคองเล่นได้นะครับดีด้วยสนุกด้วยสวยด้วยนะครับก็แนะนำเนาะส่วนสเตลล่าเบดนี่เล่นเอามันเล่นเอาน้องอีฟเลยแล้วกันอย่าบอกว่าเล่นเกมเล่นเอาน้องอีฟเลยเป็นหลักนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนสุดท้ายละโดยสรุปในมุมมองของลุงนะที่เป็นขาประจำเกมโซลุงถือว่าข้อแรกลุงถือว่าเป็นโซไลท์ที่เล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ไม่ได้รู้สึกว่าพลาดอะไรไปสำหรับบูชังนะครับไม่ได้พลาดอะไรไปเลยนะแต่ถ้าอยากจะลองเล่นก็ได้ข้อที่2ครับใครเล่น PC แล้วอยากไปลองเล่นใน PC Game Pass ก่อนก็ได้เผื่อถ้ามันไม่ใช่จะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะเพราะว่า PC Game Pass เนี่ยเป็นอะไรที่เราเสียรายเดือนใช่ไหมแล้วตอนนี้มันมีบูชังให้เล่นใช่ไหมครับส่วนใหญ่เกมเข้า PC Game Pass มันอยู่ประมาณ6เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีเวลาเต็มที่เลย139 บาทต่อเดือนคุณลองเล่นดูสัก2เดือนก็ได้ว่าชอบมันหรือเปล่าถ้าลองเล่นปุ๊บไม่ชอบก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่ได้เสียตังค์อะไรเยอะแยะนะครับแต่สำหรับคนที่เล่น PS5 อันเนี้ยอาจจะต้องชั่งใจหาข้อมูลก่อนจะซื้อนะเพราะว่า PS5 เนี่ยมันก็มีระบบการคืนเงินแต่ลุงก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขาให้14วันมั้งถ้าไม่แน่ไม่ชัวร์นะแต่ว่าเกม PS5 เนี่ยส่วนใหญ่ PS5 ถ้าซื้อมาแล้วมันจะยิ่งถ้าซื้อเป็นฟิสิกอลแล้วคือขายมือ2อย่างเดียวก็เลยต้องชั่งใจดีๆแล้วเกมก็ไม่ใช่ราคาถูกๆเนาะยังไงก็ลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของคนที่เพิ่งเล่นเกมโซลุงพูดเหมือนเมื่อกี้ลุงอาจจะไม่แนะนำให้เกมนี้เป็นเกมเริ่มแรกในการฝึกเล่นโซนะครับหากยังไม่มีการปรับแพทให้มันสมดุลแต่สำหรับเกมเมอร์เดนตายที่เล่นแนวนี้นะก็ไม่ผิดเลยที่จะลองเล่นฮะมันมีของดีของมันหลายๆอย่างให้ได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ความท้าทายนะถ้าไม่หัวร้อนปลาจอยทิ้งเพราะว่ากีกี้มันดักตีเราทุกมุมอย่างนี้ซะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคนใหม่ๆก็อาจจะอยากลองเล่นโซอาจจะไปลองเกมอื่นก่อนก็ได้ถ้าลองเกมนี้แล้วเอาง่ายๆถ้าคุณลองเกมนี้เป็นเกมแรกแล้วคุณทำใจเล่นมันได้ลุงไม่ได้บอกว่าเก่งไม่เก่งคุณทำใจเล่นมันได้แล้วคุณอดทนกับมันแล้วคุณเล่นจบได้จากเกมนี้เกมโซเป็นเกมแรกเกมอื่นคุณเล่นได้หมดนะครับเพราะเกมนี้มันดักให้หัวร้อนเยอะมากนะครับถ้าคุณเล่นเกมนี้ได้คือจบเกมอื่นเล่นได้แน่นอนลุงการันตีนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจชั่งใจเกี่ยวกับบูชางอยู่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะฮะอันนี้ไม่ถือว่ามีผิดมีถูกนะครับลุงไม่ชี้นำแล้วไม่ให้คะแนนใดๆทั้งนั้นนะครับเพราะลุงไม่ได้เป็นคนให้คะแนนเกมลุงเป็นแค่คนที่เล่นแล้วก็เอามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ถ้าใครมีอะไรอยากจะแนะนำหรือว่าจะเชิญชวนให้คนเล่นหรือว่าอยากจะมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมนี้ก็อยู่ใต้คลิปครับไว้ตามนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันกับ Uncle Gag ลุงกักเล่นเกม
แล้ววันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย